ลายใส่ถุงไว้ใหม่กินเหรอเราไม่ให้ขนมปังโคโรเส้นเส้นเขาชอบทำมาแล้วนะ10 บาทเจ้านั้นเนี่ยยังดูขอบข้างนะ ข้างทำไม หยองขอบข้าง มาแล้วมันจะกินร้อนๆลูกนึง ก็ออกเลย คนละแถวนี่เข้าแถวหนึ่งนี่รู้เรื่อง ถ้าใครเดินผ่านไปก็ แล้วไม่หยิบขนม
ขายแฟรนไชส์เจ้าละ500,000